คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับทำสตาร์ทอัพยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดตรงนี้ได้นะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงหลังจากที่เราทำดีไซน์เสร็จขั้นตอนต่อไปเราควรทำอะไรหลังจากที่เราทำ Wireframe เสร็จก็จะเป็นขั้นตอนของดีไซน์แต่คลิปวันนี้ก็คือมาโฟกัสในเรื่องของ development นะครับนี่แหละครับประโยชน์ของการ list API กับ database แล้วก็ฟีเจอร์นะครับส่วน backend คนที่ทำ backend ก็โฟกัสเรื่อง API ได้แหละครับและคนที่โฟกัสเรื่อง front end ก็ทำดีไซน์ที่ดีไซน์ไว้ใน figma ได้เลยครับหลังจากนั้นเราก็กระจายงานได้เลยครับว่าหน้านี้มี API อะไรบ้างและหน้านี้มีดีไซน์อะไรบ้างส่วน API หรือ database ก็ให้ฝั่ง backend ทำนะครับและส่วนดีไซน์ก็ให้ front end ทำนะครับนี่แหละครับแค่3ขั้นตอนนี้คุณก็ทำสตาร์ทอัพของคุณได้แล้วครับ Wireframe ดีไซน์แล้วก็ Dev ครับผมก็อยู่ในเจอร์นี่การสร้างสตาร์ทอัพเหมือนกันครับแล้วทุกอย่างไลฟ์บน YouTube นะครับอย่าลืมเข้ามาดูในไลฟ์ด้วยนะครับ